พอดและอ่านก่อนครับผมโอวัลตินช็อกโกบานาน่าพรีเซนต์สู่รายการ We Are So ครับผมค่ะบังเอิญเพิ่งเจอแฟนคลับมาเขาบอกว่าทำไมพี่ปื้มไม่พูดครับผมแบบเมื่อก่อนนั่นดีเนาะคิดถึงถ้าเกิดว่าบวกตาม EP เนี่ยตอนนี้ EP อะไรละร้อยอะไรไม่รู้กว่า110 กว่าก็แปลว่าผมต้องพูดครับผม110 กว่าครั้งนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดครับ รายการที่ทำให้คุณได้รับรู้ถึงความคิดเห็นของคน100คนที่ดูดีย้ำนะครับว่า100คนที่ดูดีใครดูไม่ดีเราไม่รู้ครับเรื่องไหนที่คุณอยากรู้และเรื่องไหนที่คุณไม่มั่นใจเราจะเป็นคนเดินเข้าไปหาคนดูดีให้คุณเองครับผมปื้มรับหน้าที่ดำเนินรายการและทัพทีมมาริกาเฮ้ทำไมวันนี้ไม่มีและให้ล่ะตับอารมณ์วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีเลยนะครับแต่อยากจะบอกว่าผมเนี่ยกินสปอนเซอร์เท่านี้ตั้งแต่จำความได้จำความได้ก็ดื่มอันนี้อยู่แล้วนะครับก็ไม่น้อยหน้านะทัพทีมก็ชอบกินโอวัลตินเหมือนกันอย่าเพิ่งพูดชื่อสิยังไม่โยนมาเลยแล้วก็แอบฝันเล็กๆสักวันหนึ่งโหเขาจะมาไม่จะมาเป็นสปอนเซอร์เลยวันนี้มาแล้วครับผมนั่นก็คือโอวัลตินช็อกโกบานาน่ากลิ่นกล้วยเต็มอร่อยจริงๆน่าโอวัลตินเขาออกรสชาติใหม่นะเป็นช็อกโกบานาน่าหรือภาษาบ้านๆง่ายๆก็คือว่ากลิ่นกล้วยหอมกับช็อกโกแลตแล้วผมอยากจะบอกว่าผมลองชิมแล้วแต่จะเอามาบรรยายกันให้ฟังอีกทีหนึ่งกับรสชาติกลิ่นกล้วยหอมแบบเต็มถ้าพิมกินด้วยพิมจะบรรตาชิมมะอะไรนะบรรตาให้ฟังบรรตาทำไมบรรยายเยี่ยมจริงๆนะครับกินมาโอ้อึกแรกรู้เรื่องอ่ะโอ้ยอร่อยหอมเลยจริงๆอร่อยจริงมันเป็นรสชาติที่กลมกล่อมคือถ้าพิมได้กลิ่นกล้วยหอมแบบเต็มคำมากแต่ว่ายังมีความเป็นมอลต์ช็อกโกแลตเข้มข้นในแบบฉบับของโอวัลตินอยู่ใช่แล้วกล้วยหอมกับช็อกโกแลตเนี่ยมันดูเหมือนจะไม่ค่อยมารวมกันได้นะแต่จริงๆแล้วมันเป็นสูตรที่ Amazing มากเลยนะค่ะนี่ผมเชิญเชฟมาคุยดีกว่าเชฟจอร์จครับเชิญหน่อยครับเชฟจอร์จมาบรรยายให้ผมฟังหน่อยบรรดาผมเนี่ยยังไม่กินอึกแรกรู้เรื่องป่ะเนาะเชฟครับคอมเมนต์หน่อยครับหมดเลยคอมเมนต์ก่อนไม่เดี๋ยวมันยังไม่100%ไงกล่องเดียวรู้เรื่องครับรู้เรื่องแล้วไม่รู้เดี๋ยวผมเป็นคนลึกซึ้งคุณจอเขามีลำดับขั้นตอนสเต็ป2เป็นไงโอเคเข้าไปปุ๊บเนี่ยกล้วยหอมเต็มเลยแล้วก็มอลเนี่ยมีตลอดส่วนโกโก้เนี่ยมาอันดับ2โดยมีมอลเนี่ยเป็นตัวคุมมอลเนี่ยเหมือนกับแลมพาร์ดกล้วยหอมเนี่ยก็เปรียบเหมือนลูนี่ส่วนช็อกโก้เนี่ยก็เป็นแผงหลังที่ดีเปรียบดังเฟอร์ดินานด์ในฐานะที่คุณมีความรู้เรื่องอาหารไม่ที่สุดในสตูเราอะคุณบอกนะว่าทำไมความเป็นกล้วยหอมกับช็อกโก้เนี่ยมันถึงมารวมกันได้ลงตัวคือต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ใช่แค่อันนี้นะจริงๆแล้วมันมีขนมที่เอากล้วยหอมกับช็อกโกแลตเนี่ยมันรวมกันอยู่แล้วชอบกินโรตีกล้วยช็อกโกแลตมากผมว่าน่าจะเกิดจากความซวยนะทำไมครับของพวกนี้มักจะเกิดจากอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจหรอกอุบิเหตุเนาะเหรออาจจะมีฟองดูช็อกโกแลตตั้งอยู่แล้วไอ้คนเสิร์ฟทำกล้วยตกลงไปแล้วก็เสียดายเนียนกินมันน่าจะเริ่มจากอะไรแบบนั้นแต่ผมเดานะเพราะว่ามันเป็นของเก่าแก่มันเป็นของที่กินกันมานานกล้วยหอมกับช็อกโกแลตอ่ะแม่งน่าทำสาระวะใครเริ่มวะผมว่าไม่รู้หรอกแต่ผมว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่ว่าผลไม้อะไรกินกับช็อกโกแลตอะถูกต้องเวิร์กอร่อยหมดเพียงแต่ว่ากล้วยหอมเนี่ยด้วยความที่ว่ารสของกล้วยหอมเนี่ยมันจะกลมหน่อยใช่ไหมมันจะไม่เหมือนแบบสตรอเบอรี่ที่แบบว่าปี๊ดขึ้นมาส้มที่ปี๊ดอะไรเงี้ยกล้วยหอมมันจะกลมนุ่มๆฮะมันก็บวกกับความนุ่มของช็อกโกแลตผมว่ามันไปได้มาหานุ่มเลยใช่ประมาณนั้นเราหมดแล้ว
ถามหน่อยว่าจากที่คุณกินกล่องที่3แล้วเนี่ยคุณคิดว่ามันสมบูรณ์แค่ไหน ตอนนี้ผมให้กักไว้8 ครึ่งแล้วกัน8 ครึ่งเต็ม 10 โอ้นี่ต้องบอกก่อนเลยนะ8 ครึ่งของจอร์จเนี่ย ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ แบบว่าทำไมถึงไม่เต็ม 10 ใช่ไหมเพราะผมมาเคยไปกินของที่อร่อยมาก ที่ผมกินแล้วแบบมันอร่อยมากๆอ่ะผมเคยไปกินน่ะแต่พอจอร์จไปกินจอร์จบอกเอาไป4พอเฮ้ยก็เกินไปมีบางอย่างจริงๆมีบางอย่าง เอาเป็นว่าผมน่ะลิ้นทองคำ คือผมเป็นคนแบบอีโก้อะอีโง่ด้วย คือผมไม่เคยให้อะไร10 เต็มเลยทั้งชีวิตเนี้ย เพราะว่า ผมเป็น ใช่ไหม ค ล่ะ นที่ไม่ยอมกลืนคำตัวเอง ฉะนั้นผมจะแทงกักไว้เสมอว่าแม็กสุดของกูคือ 9 ไม่งั้นถ้ากูเจออร่อยกว่า แล้วคนก็มาถามกูว่าอ้าวแล้วไอ้ที่มึงเคยให้10ไว้ล่ะที่มึงบอกว่าเพอร์เฟกต์คืออะไรอย่างนี้ผมก็กลืนคำตัวเองไม่ลง ว้าว แต่อันเนี้ยได้8 ครึ่งคือผ่านฉลุยนะ ใช่ คือคุ้มค่ากับเงินที่ว่าฉันจะจ่ายเพื่อซื้อเครื่องดื่มอร่อยทั้งอันหนึ่ง ใช่ แต่อันนี้แทงกักอีกนะคือ ว่าไง ถ้าเย็นนี้อาจจะ 8.7 นี่ขนาดดื่มแบบไม่เย็นนะคะ แช่ช่องใต้ช่องแข็งอะ เออ ช่องเย็นสุดของตู้เย็นอะ เกือบฟรีซ คือห้ามใส่น้ำแข็งนะของพวกเนี้ย เฮ้ยนี่มึงกินทะลุ10ไม่ได้ อ้าวเชิญคุณจอร์จไปนั่งประจำที่ร่วมกับ ไปแล้ว เออ ตายเลยนี่กินหมดจริงๆนะเนี่ย โอเคครับผมก็อย่างที่บอกนะครับกับความอร่อยที่คุ้มค่าเนอะในราคาเพียง12 บาท หาซื้อได้ทั่วประเทศนะคะ ที่ร้านสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศเลย ครับ นะคะ ผม สามารถไปติดตามกิจกรรมต่างๆ ของโอวัลตินได้ที่ www.facebook.com/omanhot ค่ะ ตอนนี้ก็มีแอปพลิเคชันน่ารักๆจากทางโอวัลตินให้ไปเล่นกันด้วยนะคะ ลองไปเล่นกันดูนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ช่วง สาวนิวจี วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของคนที่ไม่ธรรมดา เพราะชีวิต 2 ด้านครับคุณจอร์จ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา คนแรกคือ เซอร์จิโอ เบอร์นิเตส เขาเป็นบาทหลวงที่ดูแลบ้านเด็กกำพร้าเล็กๆ ในประเทศเม็กซิโกครับผม ในสมัยวัยรุ่นนั้นเนี่ยเขาเป็นเด็กที่มีปัญหาและยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเมื่อโตขึ้นเนี่ยจึงเข้ามาเป็นบาทหลวงเพื่อแก้ไขชีวิตของตัวเองฮะจนทำให้เขากลายเป็นคนสุภาพอ่อนน้อม โดยจะสอนและช่วยเหลือเด็กกำพร้าให้มีชีวิตอยู่อย่างสงบสุข ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา แต่เมื่อพระอาทิตย์ตกดินนะครับ คุณพ่อผู้ใจดีก็กลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้า สวมหน้ากากและแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมน เป็นแค่นักมวยปั้ม โอเคเป็นนักมวยปั้มชื่อฉายาเขาคือ เฟรโตมันตา สาเหตุก็เพราะต้องการเงินมาช่วยดูแลเด็กกำพร้า ซึ่งเขาขึ้นปล้ำบนสังเวียนอยู่นานถึง 23 ปีเลยทีเดียวฮะ โอ้โห โดยไม่มีใครเคยรู้เลยว่าตัวจริงของเขาเนี่ยเป็นบาทหลวง ซึ่งผลที่ได้ก็คุ้มค่าฮะเพราะเด็กกำพร้าของคุณพ่อก็เติบโตขึ้น เป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จฮะมีทั้งอาจารย์ทนายและวิศวกรคอมพิวเตอร์ และมีหนึ่งคนที่กลับมาสานต่อตำนานมวยปล้ำด้วย โดยใช้ชื่อว่า เฟรโตมันตาจูเนียร์ สุดยอด ไม่ธรรมดา คนที่สองนะฮะ ชอน ลอเรนซ์ เวกูดนี่ ชื่อก็บอกแล้วว่าเวกูดคือกูเดินในทางที่ดี เขาเป็นผู้ดูแลด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยให้กับบริษัทขนส่งสินค้าในเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย เวกูดเคยอยู่ในกองทัพเป็นเวลา 4 ปีทำให้เขาเนี่ยเป็นคนจริงจังกับงานมาก เขาอาศัยอยู่กับแฟนสาวและลูกอีก 2 คน เวลาว่างๆเนี่ยก็ช่วยงานการกุศล เป็นผู้ชายใจดีธรรมดาที่พบได้ทั่วๆไป แต่ความจริงแล้วเวกูดมีงานเสริม เป็นนักลอบสังหารมืออาชีพ ที่ตำรวจตามจับมาเป็นเวลาถึง 8 ปี นายเวกูดถูกจับเมื่อปี 2100 2,100 นั่น อนาคตครับ 2,100 ไปอนาคตไกลเลยครับ เมื่อปี 2001 นะครับ ในคดีฆ่านายเทอร์รี่ ฟอร์คอนเนอร์ ซึ่งตำรวจเนี่ยได้พบร่างเจ้าฟอร์คอนเนอร์เนี่ยถูกแยกชิ้นส่วนไว้ในถุงพลาสติก 7 ใบลอยอยู่ในแม่น้ำ และเมื่อตำรวจไปค้นบ้านก็พบอาวุธจำนวนมากซ่อนอยู่ ทั้งปืนไรเฟิล ปืนกล ปืน.22 ปืน.38 ปืนออกก้ากระสุน 3,000 นัด เสื้อกันกระสุน เยอะไป อุป ไหน กรณ์ปลอมตัวชุดและตาของตำรวจในประเทศ แม่งคนเดียวเนี่ยมีเยอะกว่าไอซีแลนด์ที่ไม่รู้กี่เท่า ซีแลนด์แม่งมีไรเฟิลกระบอกเดียว มึงหัดแบ่งให้เขามั่งดิ คดีที่มีชื่อเสียงที่สุดจากฝีมือของเขานะฮะ ก็คือการพยายามฆ่าฟิลิกซ์ไลฟ์สมาชิกของแก๊งมอเตอร์ไซค์นอกกฎหมาย จนเรื่องนี้ถูกนำมาสร้างเป็นเรื่อง Son of Anarchy คน
ประหลาดคนที่ 3 ชื่อ ชิกิโอโทคุดะ คนญี่ปุ่นนะครับผมเขาเป็นคุณตาวัย 76 ปีที่เกษียณอายุจากงานและอาศัยอยู่ในบ้าน พร้อมกับภรรยาและลูกสาวในเมืองโตเกียวฮะ แต่คุณตาก็ยังทำงานเสริมอื่น เพื่อไม่ให้ว่างจนเกินไปนั่นก็คือ การเป็นพระเอกหนังโป๊ เย็ดเค โทคุดะ 76 ปีเป็นพระเอกหนังโป๊เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นจากการที่โทคุดะนะฮะมีงานอดิเรกคือชอบดูหนังโป๊ ผมนี่จะนับว่าปู่เป็นไอดอลเลย ปู่อายุ 76 ก็ยังเสพ AV เนี่ย โอ้โห แต่ไม่กล้าไปซื้อตามร้านค้าคุณปู่อาย เอาเว็บผมให้ จึงสั่งซื้อผ่านบริษัทสร้างหนังโป๊โดยตรงเล เฮ้ ย ยไอ้ก็กูอ่ะไอ้ดิบโดยตรงว่ะ เป็นแฟนพันธุ์แท้หนังโป๊เลยก็ว่าได้ฮะถึงขั้นได้เป็นเพื่อนกับผู้กำกับหนังโป๊เลย ปู่ไม่ธรรมดา ธรรมดา วันหนึ่งนะครับผู้กำกับคนนั้นได้เสนอให้เขาแสดงหนังโป๊เรื่องหนึ่งฮะซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าคุณตาที่ไม่กล้าแม้แต่ไปซื้อหนังโป๊เองนะกลับตกลงยอมเปลือยผ้าเล่นหนังให้คนถ่ายออกขายไปทั่วประเทศญี่ปุ่น ดีไม่ดีเราเคยเจอกันแล้วคุณปู่ ผมเคยลอง ผมเคยเหนียวกับปู่แล้ว สไตล์คุณปู่อะนะมึงชอบรสนิยมนั้นแหละครับ ผมเนี่ยเป็นคนลองโหลดหมดเลย จนทำให้โทคุดะซังนะฮะกลายเป็นดาราหนังโป๊สูงอายุที่ดังที่สุดในวงการ ซึ่งแสดงหนังมามากกว่า 350 เรื่อง โอ้วะ คู่กับนักแสดงสาวตั้งแต่อายุ 20 ถึง 70 ปี กว่าหลายร้อยคนเลยฮะซึ่งครอบครัวของเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยแม้แต่น้อย เป็นเวลาถึง 14 ปี ซึ่งปัจจุบันคุณตามีแผนจะแสดงหนังต่อไปเรื่อยๆนะ แม้จะอายุเกิน 80 ปีแล้วก็ตามครับคุณจอร์จ โอ้บ้า และนี่นะครับก็คือเรื่องราวของชีวิต 2 ด้านที่ไม่ธรรมดาเลยครับ คุณจอร์จ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา จบได้นะครับโตแล้วครับ ต่อจากสาระมีอยู่จริงฉลาดขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าสู่หัวข้อในวันนี้กันขอแอบพูดนิดหนึ่ง ค่ะ หัวข้อ ว่า ในวันนี้มาจากเรื่องส่วนตัวล้วน เรื่องส่วนตัวของพี่ปื้ม ๆเรื่องอะไรล่ะ เรื่องส่วนตัวของพี่ปื้มเองค เพิ่ง นเดียว ทะเลาะกับฉันเรื่องอะไรล่ะ อ๋ออุ้ย พอทะเลาะจอดทะเลาะกันเรื่องนี้ปุ๊บนะผมนะคลิกกันทีเลยว่า วันนี้สัมภาษณ์เรื่องนี้แหละ ต้องถามใช่ไหม เรื่องนี้เลยวันนี้สัมภาษณ์เรื่องนี้ไปเลย สัมภาษณ์เรื่องนี้เลย อยากรู้ ฉลอง เหมือนกัน วันนี้นะครับวันที่กำลังถ่ายอยู่นี่นะฮะเป็นวันครบรอบฉลอง1 ปีของผมกับทีม ของอะไรด้วย ของวันนั่นแหละ อ่า ยังจำไม่ได้เลย นั่นแหละเพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรเราไปชมกันเลยครับ หัวข้อในวันนี้ ถ้าแฟนของคุณลืมวันสำคัญของคุณ คุณจะทำยังไง ระวังเครื่องเวียงลืมได้ยังไง ฉันโกรธ หรือไม่เป็นไรเฉยๆ ไม่ได้คิดอะไรมาก ไม่หมาย เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องครัวของ VR โตสตูดิโอกวางโจรเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้พี่เปิ้งวันที่พิมจะทำกับข้าวอะไรเอ้ยวันนี้พี่เปิ้งวันที่พิมจะสัมภาษณ์อะไรกันที่เซนทรัลเวิลด์เราไปดูกันเลยครับ สมมติว่าคุณมีแฟน ปรากฏว่าวันเนี้ยเป็นวันครบรอบวันสำคัญของคุณกับแฟนของคุณ อาจจะเป็นวันเกิดของคุณหรือวันครบรอบ แล้วคุณอารมณ์ดีเลยมาถามแฟนเลยเฮ้ยตัวรู้เปล่าว่าวันนี้วันอะไร แฟนหันมายิ้ม ฮ่าวันอะไรอ่ะดันลืมวันสำคัญของเราคุณจะมีไงระหว่างโกรธฉันโกรธมากด้วยวันสำคัญแค่นี้ทำไมจำไม่ได้ใช่ไหมทำไม่ได้อย่าหรือว่าไม่โกรธเฉยๆชิวๆไม่ซีเรียสอ่ะกดไม่โกรธอะ ก็โกรธดีทำได้ไงแต่ว่าใจของเราเขาใจป้าคือแบบคบกันมาตั้งนานคือแบบใครที่จำไม่ได้เหรอที่เบอร์สาวเบอร์คนอื่นเนี่ยจำได้วันเกิดเราจำไม่ได้ใช่ไหมจำเบอร์สาวจำลายสาวน้องคนนี้ชื่ออะไรทีเงี้ยจำได้แบบเราจำไม่ได้อย่างเงี้ยพี่ไม่เป็นไรอ่ะคือแบบโดนบ่อยใช่ไหมช่วยพี่ทีมใช่ไหมใช่ถูกนี่ไงเห็นไหม ให้พูดกับแฟนของเราที่ดันลืมวันสำคัญของเราเนี่ยได้3 พยางค์ ลืมห้องสิโกรธค่ะโกรธค่ะมันเป็นวันสำคัญใช่ไหมคะถ้าสมมติเขาไม่ให้ความสำคัญก็คือเราก็อาจจะไม่ใช่คนที่สำคัญสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยโกรธค่ะผู้หญิงก็เป็นเพศที่ใส่ใจรายละเอียดผู้ชายก็ควรจะใส่ใจรายละเอียดผู้หญิงกลับมา ถ้าเขาไม่รู้จริงๆอะคุณจะแสดงอาการยังไงฮะ ดราม่าใส่เราสำคัญกับเธอบ้างปะ เฮ้ยสำคัญดิแต่เราแค่แบบเราไม่รู้จริงว่าวันนี้วันอะไรทำไมอ่ะ เขากระทืบแล้วรอเลย โกรธค่ะก็มันเป็นวันสำคัญอะทำไมแค่นี้จำไม่ได้อะ 3 พยางค์ กลับไปคิดจำให้ได้ เลิกกันเถอะโกรธค่ะโกรธมาก มันเหมือนเป็นอะไรที่พิเศษอะแต่ว่ากลับลืมอะอย่างเรายังจำวันสำคัญของคุณได้เลยนะอะไรประมาณนี้มันจะมีประโยคนึงค่ะที่ผู้ชายจะตอบกลับมา รักเธอก็รักเท่ากันทุกวันอะวันไหนก็เหมือนกันไม่มีวันพิเศษ ไม่ได้อย่างน้อยต้องมีของขวัญอะไรอย่างงี้อย่าใช่ไหม เฮ้ยปุ้มครับผมอ่านสบายดีแล้ววันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
สนุกใหญ่หัวข้อนี้สนุกพอเลยเปลี่ยนคนดีกว่าคนนี้อินเนอร์จัง โกรธดิโกรธกันหมดเลยก็ไม่ใส่ใจป่ะแบบเราไม่ใส่ใจใครเขาบอกไม่ใส่ใจเรา ทำไมหัวข้อนี้กูเหมือนโดนมีดแทงอยู่ตลอดเวลาอาจารย์เอี่ยวเลยจะไม่ใส่ใจ โกรธนะ มันเหมือนกับแบบไม่ใส่ใจเราหรือเปล่าตกลงเราเป็นแฟนหรือเป็นอะไรกันแน่หรือถ้าเป็นเพื่อนอะไรโอเคเข้าใจเผื่อบางทีเขาแบบอาจจะไม่ต้องกับวันเกิดแฟนวันเกิดแม่อะไรเราก็โอเคเราให้อภัยได้แต่นี่เฮ้ยถ้าเป็นแฟนนะเว้ยเป็นคนสำคัญเป็นคนที่แบบอยู่ข้างๆตลอดเวลา กูไม่ไหวแล้วกูรู้สึกผิดมากเลยอะ3 พยางค์ โง่จุงเบย ไม่สำคัญกูเป็นใคร ไม่โกรธมันเป็นเรื่องเล็กน้อยค่ะ ถ้าเราคบกันจริงๆเรื่องแค่นี้เราน่าจะให้อภัยกันได้ก็แค่บอกเขาว่าเป็นวันสำคัญของเรานะถ้าเขาจำไม่ได้ก็แค่เตือนเขาแค่นั้นโกรธค่ะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ relationship อะค่ะ 3 พยางค์ ไอ้สติวปิดโกรธแน่นอนแสดงว่าในหัวเขามีเรื่องอื่นอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าโกรธแต่ว่าทำท่าเหมือนไม่โกรธให้เวลาภายใน24 ชั่วโมงถ้าสมมติว่าเขายังจำไม่ได้ก็โกรธ 3 พยางค์ อ๋อโอเคมีแบ็กอัพรู้นี่รู้ผู้หญิงรู้ คืออะไร เรามีแบ็กอัพไม่เป็นไรมีสำรอง โกรธค่ะไม่รู้มันเป็นฟีลลิ่งของผู้หญิงอะค่ะโอ้ยถ้าแค่นี้ยังจำไม่ได้ก็ไม่ต้องมาอยู่ด้วยกันดีกว่า คุณถามมาว่ารู้เปล่าวันนี้วันอะไรผมบอกไม่ คงจะแบบ 3 พยางค์ เลิกกันไหม ไม่เกิดค่ะ เพราะว่าโดนลืมบ่อยแล้วอ้าวเราโดนลืมเนี่ยเรารู้สึกไงคะ ไม่เป็นไรเพราะเราก็ลืมเหมือนกัน คนนี้เป็นคนที่ช่วยกูได้มากที่สุดวันนี้ละ โกรธค่ะโกรธผู้หญิงอ่ะเป็นคนที่จำได้แทบทุกวันปรับบ้างดิช่วยให้ผู้หญิงมาจำอย่างเดียวถูกปะปรับบ้างอยากกินผู้หญิงต้องยอมชี้ดิมันต้องจำบ้างไม่งั้นชีวิตคู่มันจะเป็นยังไงถ้าแบบไม่จำอย่างเงี้ยมันจืดชืดแบบนี่ไม่มีความสำคัญเลยหรอต่อปื้มไปกดสิวปื้มไปกดสิว เคยโดนพูดใส่แบบวันอะไรหรออย่างเงี้ยเฮ้ยมันโกรธอ่ะนั่งนับวันนี้มาทุกวันเลยนะแล้วแบบนับไปเฮ้ยจะถึงแล้วพอถึงแล้วแบบตัวเองวันอะไรอ่ะแบบบ้าอย่างน้อยว่าสำคัญเราต้องได้อะไรเราถึงจะรู้สึกโอเคแค่จำวันนั้นได้ก็โอเคแล้วอ่ะคือเธอจะพาฉันไปจกปลาก็ได้เว้ยแต่เธอจำวันนั้นได้ก็โอเคป่ะ มันก็จะเป็นปลาร้าที่หวานที่สุดในชีวิตเรา ใช่จกไปแล้วเตงกินไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบฉีกปลาให้กันแล้วเตงเราฉีกให้นะโกรธค่ะเขาเองก็ต้องเข้าใจเราด้วยว่าเรารอนะ1 ปีเราแบบอยากจะไปกินข้าวหรือว่ามีวันพิเศษกับเขา ไม่โกรธค่ะเขาอาจจะมีอะไรที่สำคัญกว่านี้ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทั้งหมดของชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนนี้ก็วันครบรอบหนูเหมือนกัน อ้าวเหรอเห็นปะเสื้อคู่เสื้อคู่มีใส่เสื้อคู่ในวันสำคัญนะพี่เพิ่ม โกรธค่ะต้องโกรธมากๆแน่ๆเพราะว่าดันลืมวันสำคัญของเรา 3 พยางค์ เดือนหน้าแล้วนะอย่าลืมของขวัญ แค่3 พยางค์ผมว่าเมื่อกี้เขาเนียนทำเป็นว่าไม่ถึง3 พยางค์ ไม่ได้ค่ะลืมไม่ได้ ถ้าสมมติว่าเขาลืมแสดงว่าเราไม่สำคัญ วันอะไรที่ลืมไม่ได้ วันครบรอบเลยวันเกิดนี่ห้ามลืมตาย วันเกิดไม่เคยได้ของขวัญเลย อุ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้เลยค่ะก็ว่าสำคัญเราก็อาจจะรออยู่ว่าเขาจะแบบมาแฮปปี้เบิร์ธเดย์เราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเอาไม่มาเงือบไป 3 พยางค์ หาผัวใหม่ ไปตายซะกูจำนะ ไม่โกรธ ไม่กดเพราะอะไรครับบอกแฟนผมให้ฟังหน่อย ปีหน้าก็มีหรือเปล่าโอ้โหเราคบกับใครคบนานๆไว้โอกาสหน้าก็ได้ 3 พยางค์ โอกาสหน้าค่ะ โกรธค่ะ ไม่โกรธคือจริงๆ ถ้าเราลืมเราจะไม่โกรธแต่ถ้าเขาลืมเราจะโกรธค่ะ แต่ถ้าเราลืมนี่ห้ามโกรธเป็นผู้หญิงมีเรื่องต้องทำเยอะ ใช่ตื่นมาจะแต่งตัวเป็นเมนอีกอะไรอีกปวดหัวปวดท้อง ผู้ชายมันเรื่องน้อย นอกผู้ชายเรื่อง ผู้ชายต้องเซอร์ไพรส์ตลอดค่ะ 3 พยางค์ ลืมแกเสร็จ เหมือนจะดีว่ะเหมือนจะดี โวยวายอะค่ะ มันไม่ได้มีหลายวันไงแค่จำวันเดียวจึงจำไม่ได้อะคบกับคนเดียววันเนี่ยหรือว่าคบหลายคนเลยจำไม่ได้ไปไกลแล้วจำไม่ได้แบบบางทีจำเป็นวันอื่นด้วยอะอ้าวอันนี้วันนี้นี่อะไรวะโวยวายค่ะ แล้วไม่ได้ ใช่แล้วเป็นชนีจอมวาร์ป โวยวายกับเพื่อนมากกว่าไม่ค่อยโวยวายอะค่ะชิวๆเฮ้ยลืมวันเกิดแฟนเราก็ลืมเขาก็ลืมนะก็เจ้ากันไปไม่เป็นไรไม่เรื่องมากแล้วนั้นหาทางออกไงเราก็แอบว่าเราจำได้ก่อนเขาบอกวันนี้ว่าอะไรรู้ไหมเนี่ยเขาก็บอกว่านี่เราก็นี่เขาก็แบบว่ามันจะนี่เบอร์ที่หาแล้วก็ใช่นี่อะไรนี่แอบว่าแบบเรารู้เราจำได้อะไรกันเลยไปลืมเขารู้แน่เลยอะเขารู้แน่เลยว่าเราแบบ 3 พยางค์ ขอโทษนะเฮียมากนะช่างแม่งเถอะกูเจ็บสัตว์ แค่ลืมเนี่ยนะครับ
แอบมา เป็นบ้านดูดเสียงเองด้วย มึงมันเหี้ย เครื่องดูดพัง อย่าสบายสบายคนเราต้องลืมบ้างไม่ธรรมดาไม่ผิดครบรอบที่ผ่านมาลืมถามมันลืมไหมมันก็ลืมเฉยๆอ่ะทุกวันเป็นวันพิเศษอยู่แล้วไม่ใช่แค่วันเดียว3 พยางค์ลืมได้ไงอ่ะเรื่องของมึงนี่หมดมาแล้วถ้ามันมาแล้วจะทำยังไงอ่ะกูต้องทำได้บ้างว่าเขาทำอะไรไม่ได้แล้ววะอาหารที่โดนผ่านมาเองนะถามว่าเฮ้ยจำไม่ได้เหรอที่วันไรทั้งเสาร์แล้วไงอ่ะจำไม่ได้ใช่ไหมพี่ปาร์ตี้ครั้งที่แล้วอ่ะเราคบกันไม่ใช่เหรอโอ้ยพี่ลืมขอโทษอะไรจะแก้ตัวอะไรตัวเองพี่ยังเฉยๆที่ผ่านมาไม่เคยมีอันนี้เคยอยู่แล้วอ่ะจำอะไรไม่ได้เลยเรื่องของวันเลิกชิวๆค่ะพวกเราก็มีอะไรต้องทำเยอะแยะชิวๆค่ะเพราะว่าเคยลืมเขาถามว่าวันนี้วันอะไรเขาบอกว่าวันอังคารเขาบอกว่าแค่วันอังคารเหรอเขาก็ถามว่าวันที่เท่าไหร่ก็1 ตุลาไงเราก็เลยถามว่าเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่มีอะไรหรอกเราก็เลยย้อนเข้าไปดูในเฟซบุ๊กเขาก็มีเพื่อนแฮปปี้เบิร์ธเดย์เขาเราก็เลยแบบว่าแอบไปแต่งรูปเบาๆแล้วก็ไปตอบไลน์เขาว่าเราจำได้แต่เราแกล้งเล่นไม่ได้อ่ะคบมาตั้งนานตอนนี้ก็คบเลย5 ปีถ้าวันหนึ่งมึงลืมนะมึงตายก็คือสารคนคบด้วยจริงๆหน้าตายหาที่ไหนก็ได้เป็นวันเนี้ยตีนเขียก็เจอทำอะไรลืมตาย แล้วเราเคยลืมบ้างไหม ชิวๆค่ะง่ายๆสบายๆค่ะ ครบ10 ปีอะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ 3 พยางค์ กูก็ลืมมึงตายหาได้ปะอย่างนี้ถ้าเอาเลิกไปเลยอะร้องไห้เสียใจใส่แม่งเลย ง้อเรายังไง แบนเด้งกับดาวเงินทองเซ่มาแหวนหมดแล้วที่แล้วก็เปิดกระจกดอกไม้เอาถุงเลยถุงหลุยหนึ่งไม่พอไอ้เม็ดก็ได้ตรงนี้ดอกไม้เอาเดินมาอย่างนี้เลยตลอดแล้วอยากเซอร์ไพรส์ทุกคนแต่ว่าเฮ้ยวันนี้ไม่มีอะไรจะให้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันข้างทางก็ได้ไม่ทางก็เต็มอันนี้ของกัน3 พยางค์สำคัญ ยอมค่ะเป็นคนสวยและใจดีนะคะก็ไม่ดีเหมือนกันโอเคจริงๆคือเราก็เข้าใจว่าเขาแบบอาจจะมีหน้าที่ที่เขาต้องทำจริงเรายังอยู่ด้วยกันอีกนานไงไม่จำเป็นต้องแบบวันนี้วันเดียว ถ้า10 ปีอะ โอ้ยเฮีย10 ปีจำไม่ได้มึงเป็นโรคจิตปะวะไม่มีอย่างค่ะลาจริงเพราะเราก็จำไม่ได้แบบงานยุ่งไงไม่มีเวลาแบบงานยุ่งหรือว่าหลายคน เหตุการณ์ล่าสุดมีไหมครับ คงเวียงอ่ะ เขาต้องง้อเรายังไง ให้ถวายขอโทษนะหายเลยขอโทษแบบพูดดีๆหายเลยหายเลย 3 พยางค์ อย่าสะบัดหาใหม่ได้ไม่เป็นไรอะไรเบี่ยงค่ะคือมึงเริ่มมีซีบ้างยังจำปะวันที่มึงเจ็บกูครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย ต้องง้อยังไงอะ ไม่ต้องคิดอะไรมากคิดต่อแล้วให้เงินดีกว่า เฮ้ย3 พยางค์ จังไรแมนเฉยๆไปแล้วค่อยบอกวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย บอกด้วยอารมณ์ไหนฮะ อารมณ์โมโหค่ะพี่ไม่ได้น้อง เขาต้องง้อยังไง พาไปเลี้ยงชุดชายหนึ่งใบไม่จริงอ่ะไปบ้าของ ไอโฟนอะ ได้ค่ะไม่ได้ห้ามลืมวันเกิดกูมึงลืมได้ไงไอ้ควายคนเรารักกันต้องให้ความสำคัญในทุกๆวันแต่ในวันที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือวันเกิดวันครบรอบวันไหนตรงวันไหนอะไรอย่างเงี้ยเราอย่าลืมสิถ้าเรารักกันเราต้องใส่ใจเขาไม่ใช่แบบว่าวันเกิดกูเรื่องของมึงมึงเป็นไรเนี่ยไอ้ผู้ทีมมันเยอะแบบนี้ไงไม่มีหัว วันนี้เป็นวันเกิดของเราใช่ไหม ค่ะ อยากได้อะไรในของขวัญวันเกิด 3 คำเลยป่ะ อ่ะ ขอผัวคนหนึ่งไม่ได้ค่ะวีวันเลนไทน์อะไรคนนี้น่าก็ยังไม่เท่าไหร่แต่แบบวันเกิดมันรู้สึกแบบมันปีนึงอ่ะมีครั้งเดียวมึงจะลืมทำไมก็พยายามเก็บกระดาษแบบเฮ้ยวันนี้วันอะไรอ่ะอ้าวคือวันเส
Choco Banana เฮ้กลับมาจาก100 คนนะครับผม อะไร ดู อ่ะ จากรูปการณ์แล้ว แต่ เนี่ย รูปการเขาทีมตบมือแรงสุด คาดว่าไม่น่าจะมีผู้หญิงถึงข้างฝั่งผมอะไรผลสรุปจะเป็นยังไงไปดูเลย ผลสรุปของหัวข้อในวันนี้ จากคนที่ดูดี 100 คน 68 ต่อ 32 ผู้ชนะคือหน่อยดีวะ วันสำคัญของฉันแค่นี้จำไม่ได้ก็ไปแดกหญ้าไป เย้เฮ้เฮ้เฮ้นี่ถ้าทีมบอกแล้วว่าทีมไม่ได้งี่เง่าเห็นไหมพี่ปื้มชอบบ่นว่างี่เง่าจำวันไม่ได้จะมาเอาเรื่องอะไรก็ทุกวันก็เหมือนกันเนี่ยผู้หญิงคนอื่นเขาก็คิดเหมือนกันเอ๊ะใช่ไหม วันนี้ยอมวันนี้ เป็นไง เสียงดังไม่ได้ยอม เอาเป็นว่านะครับ เรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าถามผมนะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าโอเคผิดยอมรับผิดนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าทำไมผู้หญิงต้องโกรธทำไมเขาต้องโกรธขนาดนั้นทำไมเขาต้องไม่พอใจกับการที่คุณผู้ชายเนี่ยจำวันไม่ได้ ก็เหตุผลง่ายๆ เพราะว่าเขาอยากให้เราสนใจ เขาอยากให้เราเนี่ยใส่ใจเขาเพราะว่ายิ่งเราจำวันเขาได้โผล่มามีของให้ไม่จำเป็นต้องบอกมีเซอร์ไพรส์หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยในวันพิเศษเนี่ยมันแปลว่าเราเนี่ยยิ่งให้ความสนใจเขาเป็นพิเศษ นั่นคือความคิดของคุณผู้หญิงเขา แต่ว่าผมเพิ่งไปอ่านหนังสือมานะเขาบอกว่าผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยจะมีความต่างกันในเรื่องการใช้ชีวิตแบบเนี้ยผู้หญิงจะเป็นเพศที่มีความอ่อนไหวทางเรื่องละเอียดอ่อนของความรักและความใส่ใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะทำอาชีพที่ใช้ความละเอียดอ่อนสูงได้เพราะผู้หญิงเป็นเพศมีความใส่ใจ เช่นมีอาชีพหนึ่งฮะประหลาดมากผมเพิ่งรู้มาอาชีพพัดร่มชูชีพ พับร่มชูชีพเนี่ย ใช่ฮะพับร่มชูชีพของคนที่จะดีดตัวออกมาจากเครื่องบินอะเขาให้แต่ผู้หญิงพับนะครับ อ๋อ ไม่ให้ผู้ชายพับ เพราะว่าร่มชูชีพถ้าพับผิดเนี่ยมันหมายถึงชีวิตคนเลย แต่ผู้ชายเนี่ยจริงๆแล้วผู้ชายมีอะไรเยอะนะ ค่ะ แต่มันไม่ได้ไปเยอะเรื่องพวกนี้มันไปเยอะเรื่องแบบเรื่องงาน เรื่องความก้าวหน้าเรื่องการแข่งขันเรื่องการเอาชนะเรื่องชีวิตของฉันเรื่องชีวิตประจำวันหรืออะไรต่างๆมันจะมีส่วนหนึ่งของสมองนะที่จะทำให้คิดแต่เรื่องนี้แต่จิตใจเนี่ยยังรักผมกำลังพยายามพูดเข้าข้างเพื่อให้คุณเข้าใจ เข้าใจ จริงๆแล้วอย่างทัพทีมก็มองว่าไม่ใช่เรื่องผิดนะสำหรับผู้ชายหรือสำหรับพี่ปื้มถ้าเกิดว่าจะจำไม่ได้จริงๆจริงๆไม่ได้หมายว่าเป็นเรื่องผิดไม่ได้คิดขนาดนั้น แต่ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับคู่แหละ แต่ไงมีแต่ แต่ก็คือว่าก็อยากให้จำได้ รู้แหละก็อยากให้จำได้ครับแล้วทำไมจอร์จทำได้อย่างนั้น บี้วันเกิดเขาที่เท่าไหร่เอาสู้เขาวันเกิดลูกบี้วันที่เท่าไหร่ หนึ่ง เออ เกิดเดือนเดียวกับฉัน1 ธันวา เย้เก่ง กูว่ามึงคิดวันเกิดกูยังเร็วอ่ะ เอาวันเกิดจอมที่เท่าไหร่ 6 ธันวาเราติดกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอเป็นตัวแทนของทุกคนนะครับที่ลืมวันพิเศษของคุณกับแฟนหรืออะไรก็ว่าไปนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณพลาดนะเนี่ยและเขางอนจริงๆเนี่ยง้อกันละกันเนาะ ก็ไปง้อกันซะดีๆ ไม่งอนกัน นะ แรงหรอก ผมก็ขอเป็นตัวแทนของคุณผู้ชายบอกถึงคุณผู้หญิงด้วยนะ ไม่ใช่ไม่สนใจนะเว้ยจริงๆ ไม่ใช่ไม่สนใจไม่ใช่ไม่รัก ไม่ใช่ว่าจำไม่ได้แล้วแปลว่าไม่รักไม่เกี่ยว ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม มันเป็นธรรมชาติของผู้ชายบางอย่างอ่ะมันอยู่ในใจไม่ได้อยู่ในสมอง โอ้ยถ้าทีมขอพูดในตัวแทนของผู้หญิงบ้าง จริงๆวันสำคัญคือเราไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย ขอแค่เพียงคนที่รักเนี่ยแสดงอาการว่าจำได้นะ แต่ว่า แค่นั้นเพียงพอแล้ว แต่เท่าที่ไปสัมภาษณ์มาส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรนะ ไม่ใช่ว่าต้องการให้จำได้เพื่ออยากได้อะไรนะ ส่วนใหญ่ต้องการให้จำได้เพื่อแค่ว่า อยากให้จำได้อะ แค่นั้น อยากจะแบบว่านึกถึงฉันหรือเปล่าจำเรื่องของฉันได้บ้างไหม ว่า ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงจะจำก็ไม่เสียหายก็อาจจะแบบจำแล้วเอามาพูดกันเล่นๆก็พอ แต่ว่าอย่าทะเลาะกันเป็นตู่เป็นตะเป็นจริงเป็นจังแล้วก็คิดว่าเขาแบบไม่ให้ความสำคัญอะอย่าเลยอย่าไปถึงขั้นทะเลาะกันมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นหรอกเนาะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะครับผมการที่เราจะจำวันสำคัญได้หรือไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าจำให้ได้ก็ดีแหละ แต่ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทะเลาะกันให้รุนแรงบาดหมางอะไรกันเลยครับเพราะผมเชื่อว่าทุกคู่ที่เป็นแฟนกันแล้วและคบกันจากใจจริงอ่ะยังไงก็มีความรักที่ยิ่งใหญ่อยู่กับพวกเขาแน่นอนครับ สนับสนุนโดยโอติช็อกโกบานาน่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสอนควายให้เป็นคนนะครับวันนี้เราก็จะมาสอนควายกันอีกครั้งหนึ่งครับ การให้ปัญญานั้นเป็นพรอันวิเศษนะครับ ถ้าเกิดว่าเราให้กล้วยกับลิงก็จะสามารถปอกกล้วยกินเองได้ แต่ควายเนี่ยไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นการให้ปัญญาก็เหมือนการปอกกล้วยให้ควายกินครับ วันนี้เราก็จะมาให้ความรู้กันในเรื่องของกลิ่นแล้วก็รสชาตินะครับคำถามข้อที่ 1 ในทางวิทยาศาสตร์ เราสามารถรับกลิ่นรสของอาหารเนี่ยได้กี่ทาง
จะไอ้เหี้ยอะไรวะแล้วมึงนับ5 4 3 2ช้าไอ้ห่ามึงนับ5 4 3 2กูไม่ตอบแล้วไอ้สัตว์ตี2เฮ้ยมึงตีแรงๆหน่อยได้ไหมวะ กี่ทางนะ 2 ของถูกดิ เอา sit down sit down please อุ้ย เราไม่ต้องเว้ยไม่ต้องเว้ยถูกแล้วอันนี้กูรอดดิ เอ้าอย่าตอบ2สิ ฮะ มึงจะตอบกี่ทางตอนแรกอะเฮ้ยตอนแรกเอาจริงๆ 4 อ่ะจริงๆจะตอบ4ใช่ป่ะก็ดีไม่โกงผู้บริโภคคำตอบคือ 2 ทางครับ ข้อแรกก็คือการดมกลิ่นอาหารผ่านทางจมูก ซึ่งจะไปกระตุ้นสมองในส่วนความต้องการอยากอาหาร ข้อที่ 2 ก็คือผ่านทางปากกับการเคี้ยว ซึ่งอาหารจะปล่อยกลิ่นผ่านเข้าไปที่โพรงจมูก และกระตุ้นสมองส่วนประสาทสัมผัส ข้อที่ 2 อะไรจะทำให้เจริญอาหารมากกว่ากัน ระหว่างกลิ่นหอมหวานรสชาติที่เข้มข้นรสสัมผัส หรือว่าหน้าตาของอาหาร หน้าตาของอาหารครับอย่างอาหารฝรั่งเศสเนี่ยมันจะตีเมื่อไหร่วะไอ้เหี้ย แม่งตีไม่สะใจเลยอ่ะเอาอีกอันมาไม่มันถึงจะมันมือกินน้ำหวาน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  เดี๋ยวกินนมหวาน กินหอมหวาน นมหวานพี่ตอบกินนมหวาน กินหอมหวาน ข้ามไปแล้ว ไม่ตอบแล้ว โอ้เขาตอบหน่อยโดนแล้วเอาจิตสัมผัสแล้วกัน มีแต่รสสัมผัส รถสัมผัสไม่มีติดไอ้เหี้ยเป็นพี่ริวเหรอ คำตอบที่ถูกครับก็คือกลิ่นที่หอมหวาน จะทำให้เจริญอาหารมากขึ้น เพราะว่ามีการทดลองนำเอาช็อกโกแลตแท่งที่มีรสชาติที่เข้มข้นเนี่ยมาให้ผู้ทดลองกิน ปรากฏว่าได้กินเพียงไม่กี่ชิ้นก็จะรู้สึกอิ่มถ้าเกิดว่าเรารับประทานอาหารที่มีกลิ่นหอมจะทำให้เราบริโภคได้มากกว่า เมื่อกี้ไงมึงตอบกินนมหวานกัน คือสมมติว่าถ้ามึงกินอาหารคาวเงี้ยแล้วมึงดมกลิ่นนมหวานมันไม่สามารถทำให้มึงกินข้าวได้เยอะมันต้องตอบกลิ่นที่หอมหวาน หิวว่ามึงกินขนมมันก็แบบมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ ของข้าว กินนมหวานไม่ถูกเอามาข้อที่ 3 ครับ สัตว์อะไร ที่ถือว่ามีจมูกดีที่สุดในโลก มดตะนอยต่อยหอยก็ครูเดาว่ามดไงมดตะนอย จะต่อยหอยทำไม แล้วจะไปต่อยหอยทำไมอ่ะก็มันหอยมันไปหาเรื่องไง ตอนไหนวะ ไอ้เหี้ยกูไม่พูดแล้วไม่พูดอีกหมดเลยหอยต่อยมดตะนอย ก็รู้ว่าเขาผิดก็ยังจะเล่าม ดตะนอยต่อยหอยนี่หอยต่อยมดตะนอยเพื่อน อะไรนะเมื่อกี้ว่า อะไรต่อยมดตะนอยนะ หอย หอยหอยต่อยอะไรนะ เปิดมดตะนอย ต่อยมดตะนอยอะไรต่อยหอย พอแล้ว จระเข้ทำไมอ่ะ จระเข้แม่งยังไม่รับรสเลยด้วยซ้ำมาลิ้นแม่งเขาถึงเรียกลิ้นจระเข้มึงเข้าใจปะลิ้นจระเข้แปลว่าแม่งไม่รับรสเข้าใจปะ เอ้ากูไม่รู้กูนึกว่าลิ้นจระเข้มันอร่อยแล้วคนมันก็เอามากินกัน คิดนานมากผิดหมดครับคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยมึงจะพูดอะไร มันท่ามใจระหว่างหมากับมด หมาไง แต่ว่ามันมีพันธุ์ด้วยนะ พันธุ์บัตฮาวสุนัขพันธุ์บัตฮาวเนี่ยประสาทรับรู้กลิ่นถึง 150 ตารางเซนติเมตร ในจมูกเนี่ยจะมีเซลล์สมองในการแยกแยะประมวลผลกับกลิ่นมากกว่ามนุษย์ถึง 40 เท่า สุนัขพันธุ์นี้จะถูกฝึกเพื่อใช้ในการตรวจจับผู้ร้าย หรือนักโทษหลบหนีใช้ในการตรวจหาสารเสพติดวัตถุระเบิด โอ้หมาพันธุ์นี้มันเป็นหวัดไง เป็นหวัดก็ใช้ไม่ได้ไง ใช้มดแทน ใช่มด คำถามต่อไป มีการแบ่งคุณลักษณะของกลิ่นกี่ประเภท 3 ประเภทมีกลิ่นไม่มีกลิ่นแล้วก็กลิ่นเหม็นมัน3ตรงไหนว่ามีกลิ่นไม่มีกลิ่น หอมกับเหม็น เขาบอกว่ากี่ประเภทไม่ให้ตอบ หอมน่ะต่อช้ามันก็โดนไปเรื่อยๆนะกะไม่ตอบอ่ะเดี๋ยวนะผมไม่ตอบมันก็โดนไปเรื่อยๆนะถามว่าอะไรวะ โดนตีให้หมอกขึ้นหัวเลย มีกี่ประเภทแค่นั้นนะ มีประเภทเอากูเอาสัก2 ประเทศ2 ประเภทประเภทมันเพิ่ง ตอบไปเนี่ยมันก็ผิด หลับให้ลื่นเริงจังเลย คำตอบคือ 3 ประเภทครับ กลิ่นแรกที่เข้ามาสัมผัสจมูกเป็นกลิ่นที่รุนแรงเรียกว่าท็อปโน้ตท็อปโน้ตเนี่ยหากดมต่อไปกลิ่นจะอ่อนลงและสัมผัสกับกลิ่นแท้จริงของสารหอมตัวนั้น เรียกว่าบอดี้โน้ตส่วนกลิ่นสุดท้ายที่ได้รับหรือกลิ่นหลังจากหมดสารระเหยก็เรียกว่าอันเดอร์โน้ตคือกลิ่นเนี่ยมี3 สเต็ป เอาปัญหาเนี่ยเราจะหาได้ยังไงง่าย หาว่า ๆใครเป็นคนตดสมมติว่าอยู่กัน10 คนเนี่ยอยู่ในห้องเงี้ยแล้วตดใครตดบ้าง ถามดิ ไม่มีใครบอกอ่ะ
ส่วนน้อยไม่บอกอะ อาจจะต้องใช้บัตรฮาวมาหาให้ว่าใครเป็นคนตกใช่ข้อต่อไปครับข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ข้อนี้ง่ายมาก คึกจังเลยเว้ย เส้นประสาทสมองเส้นที่เท่าไหร่ที่ใช้รับกลิ่น ยังไม่รู้สมองมีเล่นผมไม่ตอบผ่านเลยกูไม่รู้เส้นที่ เส้นที่ 27 ซีกซ้ายแกน 2 ชั้น 3กูตอบไม่ได้หรอกกูยังไม่รู้สมองกูมีกี่เส้น อยากหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย ผิดครับคำตอบที่ถูกต้องคือเส้นที่ 1 โอ้ยกูไม่ไปไกลเลยฉันมีเชิญด้ว เส้ ย นที่ 1 หรือเรียกว่า olfactory nerve เป็นเส้นประสาทสมองคู่แรกจากทั้งหมด 12 คู่ เซลล์ประสาทรับรู้กลิ่นของเส้นประสาทนี้อยู่ในเยื่อเมือกรับกลิ่นที่อยู่ด้านบน ซึ่งประกอบด้วยใยประสาทรับความรู้สึกที่มาจากเซลล์เนื้อเยื่อบุผิวรับกลิ่นไปยัง olfactory bulb โดยผ่านรูเปิดเล็กๆจำนวนมากในโพรงจมูก กูว่าเอาหน้าเอาไอ้จอกันนะถูกต้อง อันนี้อ่านว่าอะไรกูให้ตีทีง Factory Epithelium ถูกเปล่าดูวิธีเรียม epithelium ให้กับของอ่านบ้าง ให้เสือก เถียงอุ้ยมีถอนหายใจโอ้กับพี่ตาไม่พอใจก็ ครับแล้ววันนี้เราก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมนะครับว่าการให้ความรู้นั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สนับสนุนโดยโอติช็อกโกบานาน่า ใหม่โอวัลตินช็อกโกบานาน่าช็อกโกแลตมอลต์เข้มข้นผสานกลิ่นกล้วยหอมอร่อย จนใครก็อยากลอง โอวัลตินช็อกโกบานาน่ากลิ่นกล้วยเต็มๆอร่อยลิงๆ เอ้ย อร่อยจริงๆ สนับสนุนโดยโอติช็อกโกบานาน่านะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไหนครับจอร์ด งานสัปดาห์หนังสือนะครับ ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิติ์ ตื่นหรือยังครับตอนนี้ มากระตือรือร้นกันหน่อย แอคทีฟกันหน่อยครับ ชื่อจริง ๆ มันชื่ออะไรครับโดยดวง จำไม่ได้อะ นี่แน่ใจว่าเป็นคนทำอาชีพเกี่ยวกับมหากรรม ทำอาชีพนี้ ชื่อมหากรรมอ๋อนี่ไงที่ชมรู้เฮ้ยมึงเข้ามาก่อนอาจจะมีบางท่านทราบแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยออกหนังสือเล่มแรกมาแล้วปั๊บนี่หนังสือ We Are So Art Collection นะครับผมซึ่งตอนเนี้ยเขาจำหน่ายแค่เฉพาะในงานหนังสือตอนนี้ที่บูธของ Let's Comic Star Pick นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่เรานัดกับแฟนๆเราจะมาแจกลายเซ็นกันนัดไว้บ่าย 3ครับตอนนี้3 โมงจะครึ่งผมกราบขออภัยตรงนี้นะแต่เรามาเป๊ะจริงนะบ่าย 3อะแต่ว่าเกิดวิกฤตคือทางงานจะให้ยกเลิกแจกลายเซ็นเพราะว่าคนล้นเราเลยต้องมานั่งแงะเพื่อรอเขาจัดเตรียมสถานที่หยุดกินก่อนได้ไหมครับ อ้าวผมก็ต้องกอบโกยกำไรชีวิต ของปี บรรยากาศอ่ะ กูเข้าใจเลยว่าทำไมเขาไม่ใช้แว่นขาวกัน ทำไมครับ มีแต่แว่นด ทำไมอ่ะ ำแว่นขาวมองไม่เห็น นี่อะไรวะ ใช่ มันพี่ไม่คุยเลย ใครไม่เข้าใจจะแปลให้ฟัง เรื่องก็คือว่าทำไมคนเราเนี่ย มันนอกจากมี glasses แล้วเนี่ย ยังมี sun glasses ก็คือแว่นสีดำเป็นเลนส์สีดำเอาไว้กรองแสงแล้วทำไมคนเราไม่มี white glasses มันลองเป่าๆดูแล้วควันมันขึ้นเป็นสีขาว มันก็เลย อ๋อ กูเข้าใจแล้วว่าทำไมคนเราไม่มีแว่นสีขาว นี่มันเป็นเพื่อนรักกันจริงๆไงนะ ใช่กูถึงแปลให้ฟังได้ สรุปแล้วที่อยู่ๆมันโผล่ขึ้นมาขัดจังหวะการโยนไปบรรยากาศเนี่ยเพียงเพราะแค่ว่ามันเป่าแล้วแต่เป็นสีขาวแค่นั้นใช่ไหมกูปิดได้หรือยังมึงมีอะไรจะพูดอีกไหมเฮ้ยดูหน้ามันไปดูบรรยากาศการจัดลายเซ็นครับผ่านมาจากเมื่อกี้ประมาณอีก15 นาทีก็ยังไม่ได้ออกไปนะ ดูจานขนมได้ ขนมไม่พอรูดไปดูขนมกองกลางครับหมดไม่มีอะไรทำมานั่งเผาในดวงอะไรดีกว่า รู้ที่ไหนอายถึงนะผมไปงานเกมครับผมไปกับอีก2 คนที่พารากอนทีนี้ผมก็ขึ้นเวทีตอนช่วง6 โมงทุ่ม 1เดี๋ยวดวงก็โทรหาผม แต่ว่าผมอะไม่รู้ผม
ผมก็ไม่ได้รับ จนเสร็จอ่ะก็มีใครไม่รู้มาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวดวงเขาอยู่พารากอนเขาจะกลับกับพี่อ่ะเดี๋ยวดวงเขาบอกเขาจะมาสตูอ๋อโอเคโทรหาเดี๋ยวดวงอยู่ไหนเนี่ยผมกำลังจะขึ้นโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันข้างบนเดี๋ยวผมขอไปซื้อชาอะไรรอแป๊บนึงก่อนให้เดี๋ยวดวงรอแป๊บนึงสัก5 นาทีเดี๋ยวเจอกันข้างบนเดี๋ยวดวงเขาก็อยู่ฝั่งน้ำพุส่วนผมเนี่ยอยู่ฝั่งที่มันมีร้านชาผมก็ไปซื้อชาในระหว่างรอชาอยู่พี่สาวว่าไงครับ ผมขอโทษด้วยจริงๆแฟนคลับครับที่สายเนี่ยไม่ใช่เพราะพวกผมนะพวกผมมากันบ่าย 2:55 นาทีเพราะคนนี้ครับไม่เคยเจอใครน่าชอบเขาคือบอกกำลังแข่งเล่นกงบิ๊กแต่เราไม่ได้ว่าเขาไม่ได้เราด่าเขาต่อนะครับระหว่างซื้อชาเดี๋ยวดวงก็โทรมาเลยเฮ้ยคุณเดี๋ยวผมกลับก่อนนะกลับก่อนทำไมเดี๋ยวดวงไปด้วยกันดิแล้วจะกลับไงเนี่ยคนมันเยอะมากเลยผมขี้เกียจรอขึ้น BTS งั้นเดี๋ยวดวงจะกลับไงเพราะว่าจะเดินไปขึ้นแท็กซี่เดี๋ยวดวงไม่ได้ขึ้นหรอกไม่ได้ไปเชื่อผม BTS เนี่ย the best แข่งกันบ้างล่ะเฮ้ยเดี๋ยวดวงอย่าเลยผมอยู่แถวนี้มาผมรู้เดี๋ยวดวงผมเรียกไม่เคยไปไม่ว่ายังไงก็ไม่ไปเชื่อผมเถอะผมก็โอเคแล้วแต่ผมก็คิดในใจนะว่าสงสัยคงอยู่กับหญิงคงอยู่กับเดอะอุ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่ามีปัญหากันแกเราไม่ทันแกทันนิดหน่อยมันอยู่กับไอ้เบิร์ดรุ่นน้องให้เพิ่มแล้วทีนี้ผมก็รอซื้อชาเสร็จก็ชิลแล้วไงเพราะตอนนั้นผมรออิดอย่างเดียวแล้วอิดเอายีนไปซ่อมฝั่งสยามแล้วชิลขึ้นไปนั่งรออยู่ข้างบน10 นาทีอิดโทรมาถึงแล้วอยู่กลางลานชลาเดินมาอยู่ด้วยกันก็คือไม่ขึ้นแท็กซี่คือกูเนี่ยไม่รู้ว่าแข่งกันขึ้นมาเดดวงจอดเดดวงก็ไม่พูดอะไรคือเดดวงเขารู้ไงว่าอิดเอายีนไปซ่อมฉะนั้นเขารู้ว่าผมต้องรออิดฉะนั้นกูไม่ขึ้นแท็กซี่กูขึ้น BTS มึงไม่ได้ไปแน่นอนกูไม่โทรหามึงด้วยกูไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็จะบอกมึงว่าเนี่ยเห็นไหมแท็กซี่ก็มีเร็วกว่าแล้วผิดแผนไงกูขึ้นเดี๋ยวอิดนี่ให้เขาแก้ตัวเขาจะอ้าปากไม่แก้ตัวมันแค่ชนะก็จะเอาใจชนะก็มันยังไงก็ได้แต่สงครามมันมีแบบพาชาติทหารกับตุ๊ดชาติทหารไอคนที่มันเก็บเล็กเก็บน้อยทุกอย่างเฮ้ยแล้วก็มาอ้างว่าชัยชนะอย่างเดียวบางทีนะมันก็นี่กระโปรงมะเนี่ยบน BTS เนี่ยเขาอ้างเบิร์ดน้องคุณใหญ่เลยเบิร์ดมันก็ช่วยเถียงแล้วทีแรกกูเลยบอกไอ้เบิร์ดว่าเฮ้ยเบิร์ดยิ่งมึงเถียงมึงยิ่งหมานะเพราะว่าแพ้ไปแล้วมึงจะมารับขี้เดี๋ยวดวงเหรอสรุปแล้วเป็นไอเดียไอ้เบิร์ดที่จะไปขึ้นแท็กซี่พอถึงออกตัวแล้วฟีดเลยจะดวงรอดไปแม่นึกว่าจะเป็นหมาซะแล้วไม่อยู่แล้วกับเพื่อนผมไงเมื่อกี้ก็เผาเดือดดวงกันไปนะฮะซึ่งเขาก็ยังจัดห้องกันอยู่ยังไม่เสร็จก็ต่อกันเลยไหมเดี๋ยวดวงก็มาถึงประตูใช่ไหมเดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวดวงมาเอาของให้เบสวันเกิดเบสไอ้นี้ก็เอาของให้เสร็จแล้วคุยนู่นคุยนี่เดินเล่นนิดหน่อยออกไปกินข้าวที่สตูเนี่ยแหละมีปลาทูทอดจำได้มีปลาทูทอดแต่ดวงเขานั่งแกะแบบญี่ปุ่นแล่ให้มันเหลือแต่เนื้อชิ้นใหญ่ๆกัดอร่อยยาวๆปลาทูก้างเยอะมันจงไอ้เชียร์แม่งเดินมาจิ้มจึ๊กจริงแม่งอ้างเลยว่าเอ้าไปดวงแม่เดี๋ยวดวงไม่เคยสอนเหรอกินเนื้อสิลูกไม่รู้มันคล่องใจอะไรแต่ผมไปถึงเอาของแม่เบสก็อยากจะนั่งพักสักหน่อยแต่แบบนั่งพักได้แป๊บเดียวมันก็ถามพี่เมื่อไหร่พี่กลับแล้วก็แบบเดี๋ยวก่อนเอานั่งพักก่อนก็จะฟังนึงหน่อยพี่แล้วพี่จะกลับตอนไหนนะแล้วประมาณอย่างเงี้ยประมาณ5 รอบมันพร้อมหลังก็คงพูดแบบพี่ผมออกไปส่งพี่ได้นะไม่เข้าใจทำไมวะกูอยู่ไม่ได้หรอในตัวนี้ผมแก้ต่างให้มันหน่อยมันไม่ได้กินทั้งชิ้นนะผมอยู่ไงตอนนั้นผมเลยจริงด่ามันก่อนผมใช้เกิดคุณไม่อยู่ก็ไปแล้วผมด่ามันนะแล้วมันสวนมาด้วยว่าแม่พี่ไม่เคยสอนเหรอว่ากินเนื้อซีอิ๊วถึงเวลาแล้วครับผมกินจนเค้กเขาหมดเนี่ยได้กี่โมงบอกกันได้กี่โมงเสียงก็ดังเอ็มใจจังเลยขออภัยทุกท่านครับมึงให้เขามันขังอย่างอื่นบ้างไหมไม่ได้บล็อกหลังบล็อกหลังอาจารย์นะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับโอ้ยเยี่ยมมากไม่เอาอย่าโยนอย่าโยน
กันดีกว่าครับ He was in the habit of taking things for granted. There wasn't much for him to take, and the only thing constant was the constant reminder he never changed. And so she had a hand, you owe me and I owe you, owe me and I owe you, you owe me and I owe you. Don't think that I'll forget. You owe me and I owe you, owe me and I owe you, you owe me and I owe you. Don't think that I'll forget. I know what I should get, yeah, I know what I should get this time. จอร์ดครับ กางเกงคุณหายไปไหนครับทำไมเหลือแค่บ็อกเซอร์ครับทำไมคุณถอดกางเกงไว้ตรงนี้ครับจอร์ด ร้อนนะก็บอกมันเป็นชุดยูนิฟอร์มคือบ็อกเซอร์อย่างเดียวเนี่ยแปลว่าเอาจริง ครับ ไม่อยากขยะเหรอ ได้ข่าวไม่เคยซักเลยใช่ไหม ไม่เคย2 ปีแล้ว เสื้อกูจะล้างเลยเนี่ย คัน นี่น้องคนนี้นะครับเขานั่งข้างผมตั้งแต่สตาร์ทเลยนะฮะรู้ไหมฮะเขาสามารถที่จะยื่นหนังสือปั๊บพี่ปื้มเซ็นเสื้อมาเซ็นปั๊บเขานั่งอยู่ตรงเนี้ยเขาไม่ยื่นเว้ยเขาเลือกที่จะรอถึงคิวของเขา โอ้ ทั้งที่มันง่ายมากกับการที่แบบว่าวางแล้วก็เซ็นแล้วก็เขาก็ไปได้แล้วอะ น่ารักมาก เนี่ย ครับ ผมอยากให้สังคมเราคิดกันได้อย่างน้องอะนะ น้องชื่ออะไรครับเกดครับ เรียนที่ไหนครับ เพื่อนพัฒนาครับ อ๋อป๊าชื่ออะไรอ่ะชื่อซับ พ่อเขาอีกแล้ว มาจะบอกว่าคุณพ่อสอนมาดีมาก ใช่นั่งรับเฉยครับเยี่ยมมากสุดยอด เยี่ยม เยี่ยม สนับสนุนโดยโอติช็อกโกบานาน่าแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือโอติช็อกโกบานาน่า หอมกล้วยเต็มๆ อร่อยจริง มาก็ไม่ปีตอนแรกมีเป็นแผงเลยนะคือตอน ๆ โอ้คุณจอนกินหมดอ่ะ โอ้ย ก็อย่าลืมนะคะว่าโอวัลตินเนี่ยเป็นเมาส์สกัดเข้มข้นรสช็อกโกแลตนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยมีกลิ่นของบานาน่าหรือว่ากล้วยหอมเข้าไปด้วยทำให้ผสมผสานกลมกลืนกันเป็นโอตินช็อกโกบานาน่าที่เพอร์เฟกต์มากอร่อย อร่อยยิ่งเย็นเจี๊ยบๆและสุดยอดต้องเย็นต้องเย็น เอาเป็นว่านะครับผมเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่ได้มาจากจอร์ดนะ ตอนเด็กๆอ่ะผมเป็นคนไม่ค่อยกล้าลองกินอะไร ใช่ เป็นคน ไม่ต้องตอนเด็กๆตอนนี้พี่ก็ไม่กล้า ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่เป็น เขาทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยกล้า เป็นนิ ลอง สัย กิน เสียคือเป็นคนที่เห็นอะไรใหม่ๆไม่ค่อยกล้าลองกิน อาหารผมจะจำเจมาก แต่ผมได้จากจอร์ดมาแล้วจอร์ดจะเป็นคนชอบลอง เรื่องของกินเนี่ยเขาจะแบบชอบไปรีวิวนู่นนี่นู่นนั่นแล้วเขาก็จะชวนผมไปกินมึงลองมึงต้องลองมึงลองทุกก่อนกูกินแล้วมึงกินได้อันนี้มึงชอบแน่ ค่ะ จากที่ไม่กล้าลองอ่ะแล้วพอลองชีวิตมีสีสันขึ้นนะ นี่ รู้สึกว่ามีอะไรให้กินเยอะขึ้นรู้สึกแฮปปี้กับการที่จะกินอ่ะมนุษย์เราเรื่องกินก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อหลีกเลี่ยงการกินไม่ได้ผมว่าเรามาเปิดรับมันดีกว่า ลองอะไรใหม่ เช่นไอ้เจ้าเนี่ยอยากให้ลองอย่างน้อยลองก่อน ผมเชื่อว่าจะชอบ เพราะว่ารสชาติมันกลมกล่อมจริงอร่อย ๆ ครั้ง มาก เดียวติดใจเลยอ่ะ จริง ๆ อร่อยจริง สามารถซื้อได้ทั่วประเทศที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศในราคา 12 บาทเอง 12 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ากิจกรรมมันๆจากทางโอวัลตินนะคะ ได้ที่ www.facebook.com/omanhot ค่ะข้างล่างแล้ว และวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ผู้ใจดีนั่นก็คือเซ็นทรัลเวิลด์และวิป168 ครับ ขอบคุณพาร์ทเนอร์ผู้น่ารักของเรานะคะ นั่นก็คือ www.dekdi.com แมกกาอินไทย สหภาพดนตรี และสยามชูไนท์ครับ สามารถติดตามดูตอนใหม่ๆของเรานะครับ ได้ทุกวันอังคารทางเวรี่ทีวีช่อง True Vision 69 และ 79 ครับ และติดตามดูตอนใหม่ๆหรือย้อนหลังได้ทาง www.youtube.com/viasochannel เย้ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ VIASO นะคะ ได้ที่ www.facebook.com/viasoclub ค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้าจากแบรนด์ Viaso นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.viaso.tv หรือ Line Viaso Shop และ Instagram Viaso Shop ครับ ตอนนี้มีแหวน Viaso มี 2 สีนะครับผมมีสีเงินกับสีทองอยากจะบอกว่าเป็น Limited Edition นะครับออกมาแค่ 200 วง แบบสีเงิน 100 วง แบบสีทอง 100 วงทำออกมาแค่นี้แล้วไม่ทำแล้วไม่มีกำไรข้อมือ เป็นเซตด้วย อยากเอาหมดเป็นสีทองแต่มันจะมีสีเงินอีกอันหนึง
ไม่ได้ใส่ สวยอะ แล้วก็มีนี่ด้วยหนังสือ Viaso Art Collection นะครับผม เย้ ข้างในเนี่ยจะรวมผลงานศิลปะของเราทั้งหมด ผลงานอาร์ตทั้งหลายที่ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาเลยเนี่ยจนปัจจุบันเนี่ยอัปเดตล่าสุดหมดแล้วว่า เราเคยมีงานอะไรบ้างอยู่ในนี้หมดเลย หนังสือเล่มนี้ก็หวังว่าเผื่อจะเป็นอินสปิเรชัน ค่ะ ในการออกแบบของใครหลาย ๆ ท่านได้ อืม ลองดูนะครับผมจะวางจำหน่ายตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศนะครับเล่มละ 240 บาท เย่ เย่ ฝากด้วยนะคะ ครับผมเอาครับถึงเวลาอันโมเมสักครู่นะครับตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรหัวข้ออะไรกดติดตามไปกับตอนต่อไปของรายการวิลาโซวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีนะค ส รับ วัสดีค่ะ ก็อย่างที่ทราบนะฮะว่าผมดันลืมวันสำคัญของผมกับทัพทีมสำคัญมากด้วยแต่รู้สึกผิดนะเบอร์เลยดันลืมเฉยเลยนะฮะก็เลยขอแก้ตัวนะงอครบรอบ1 ปีงอ เอิญเดี๋ยวร้องไห้ ลืมไหมลืม เอิญนะเขาถามอะไรกันพี่ยะ งอไงงอ ขอบคุณค่ะ งอ งอนะโอเคขอบคุณค่ะ จุ๊บกันสักทีสิครับ เฮ้ย จุ๊บกันสักทีใครก็อยากดูใช่ไหมฮะ ปีแล้วอ่ะไม่กล้าแล้วนะ จะมี น่ารักอ่ะแล้วมันอะไรของมัน เห็นไหมแค่นี้ก็หายโกรธแล้ว คุณผู้ชายนะครับถ้าคุณลืมเนี่ยแค่นี้เองครับนี่เลยคำมาบอกถึงคุณผู้ชายว่าถ้าเกิดว่าโดนแฟนงอนเรื่องลืมเนี่ยแค่นี้แหละง้อเขาหน่อยผู้หญิงอะจริงๆง้อเขาจริงใจดีๆสักอย่างซื้ออะไรกุ๊กกิ๊กน่ารักอะนะจบเนี่ยอัตราครับลดเนี่ยแค่เนี้ยเดี๋ยวก็ดีแล้วไม่ใช่ว่าพอลืมแล้วก็อีกฝ่ายโกรธโมโหแล้วเราก็ผ่านโมโหไม่จำเป็น นี่คือช่วงเลิฟแอดดิกใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมงั้นผมจะแนะนำไว้อย่างเลยนะ อะไรฮะ คนเราเนี่ยอยู่ด้วยกันต้องลดอัตราครับ เราไม่ต้องไปหาคำตอบหรอกครับว่าเขาต้องการอะไรทำไมเขาถึงต้องการอย่างนั้น ไม่มีทางที่เราจะเข้าใจเขาครับ เพราะว่าเราคือคนละเพศกัน แต่ในเมื่อเรามาอยู่ด้วยกันอ่ะสิ่งเดียวที่ดีที่สุดก็คือลดอัตราซึ่งกันและกัน แปลว่าต้องให้ช้าลงนิดนึงอัตราความเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวเราไปถ่ายต่อที่สตูไหม อะไร สวยจังเลย เฮ้ยเขาถ่ายอย่างอื่นกันอยู่ อะไรเหรอพี่แกล้งเขาเหรอพี่แกล้งเขาปะเนี่ย ไปแกล้งอะไร